นี่คือเรื่องราวของเครื่องบินที่สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยที่บินไปกับผู้โดยสารและลูกเรือทั้งลำเรื่องนี้ครับโด่งดังไปทั่วทั้งอเมริกาเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินลำนี้และทำไมถึงหายไปอย่างไร้ร่องรอยในวันที่ 2 กรกฎาคมปี 1955 สนามบินนานาชาตินิวยอร์กมีคนเข้ามาใช้บริการทุกอย่างที่นั่นก็เป็นไปโดยปกติและเที่ยวบิน 914 ของสายการบินแพนอเมริกาก็มีตารางบินในวันนี้ซึ่งต้องออกเดินทางจากสนามบินนิวยอร์กไปที่สนามบินไมอามีโดยในเที่ยวบินนี้มีผู้โดยสารทั้งหมด 57 คนกับลูกเรือ 6 คนรวมนักบินด้วยเครื่องบินแพนอเมริกันเที่ยวบินที่ 914 ก็ได้ขึ้นบินโดยมีปลายทางคือสนามบินไมอามีออกเดินทางไปสักพักก็ได้รับรายงานว่าหอการบินได้ขาดการติดต่อจากเครื่องบินลำนี้และเครื่องบินลำนี้ก็หายไปจากหน้าจอเรดาร์ของหอบังคับการบินอีกด้วยอย่างที่ว่าไปครับทุกอย่างที่นั่นก็ปกติไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นที่น่าสังเกตตัวเจ้าหน้าที่เองก็ไม่พบข้อมูลอะไรเลยที่เป็นเบาะแสถึงเครื่องบินลำนี้ไม่เจออุบัติเหตุไม่เจอซากทำให้ทางเจ้าหน้าที่ต้องสรุปเอาเองว่าเครื่องบินของสายการบินแพนอเมริกันเกิดอุบัติเหตุทางอากาศทำให้ผู้โดยสารทั้ง 57 คนและลูกเรือ 4 คนเสียชีวิตทันทีแต่ในความเป็นจริงนั้นเจ้าหน้าที่จะสรุปคดีออกมาแบบนี้ไม่ได้เพราะยังไม่มีหลักฐานอะไรทั้งนั้นที่จะมายืนยันกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินคดีนี้จึงค่อยๆถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลาแต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าอีก 37 ปีให้หลังจะมีอะไรเกิดขึ้นมาถึงวันที่ 9 กันยายน ปี 1992 ณ สนามบินนานาชาติเวเนซุเอลาการากัสทางหอการบินครับเขาก็ตรวจจับเครื่องบินไม่ทราบสัญชาติลำหนึ่งบินฝ่าผ่านน่านฟ้าเข้ามาเจ้าหน้าที่ควบคุมหอการบินก็งงแถมยังได้รับข้อความจากเครื่องบินแปลกหน้าด้วยว่านี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยสวัสดีเราคือแพนอเมริกันแอร์เวย์สเที่ยวบินที่ 914 จากมหานครนิวยอร์กมุ่งหน้าสู่ไมอามีพร้อมกับผู้โดยสาร 57 คนและลูกเรืออีก 4 คนจากที่เครื่องบินลำนี้รายงานมายิ่งทำให้เจ้าหน้าที่ควบคุมหอการบินก็งงกว่าเดิมครับเพราะสนามบินไมอามีที่มันเป็นปลายทางของเครื่องบินลำนี้มันก็อยู่ห่างจากที่นี่ก็คือสนามบินนานาชาติเวเนซุเอลาการากัสห่างกันถึง 1,800 กิโลเมตรแล้วพวกเขากับเครื่องบินลำนี้มาทำอะไรกันที่นี่แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็จัดการให้แพนอเมริกันเที่ยวบิน 914 ได้ลงจอดเพื่อสอบถามถึงที่มาที่ไปทั้งข้อสงสัยต่างๆด้วยแต่ตอนที่เครื่องกำลังลงจอดเจ้าหน้าที่ก็ได้รับข้อความเพิ่มเติมครับว่าพวกเรามีตารางที่จะต้องลงจอดที่ไมอามีตอนเวลา 9:55 นาทีในวันที่ 2 กรกฎาคม คศ 1955 พอได้ยินแบบนั้นครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ตอบกลับไปที่นักบินทันทีว่าตอนนี้พวกคุณได้ลงจอดที่สนามบินนานาชาติเวเนซุเอลาการากัสและวันนี้คือวันที่ 21 พฤษภาคม คศ 1992 นักบินทั้งสองที่อยู่ในเครื่องบินลำนั้นพอได้รับการตอบกลับมาก็ถึงกับสตันเลยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยสิ่งที่น่าสังเกตมันมีอยู่2อย่างครับคือ 1. เครื่องบินลำนี้เป็นแบบเก่าแบบที่ใช้เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วและ 2. พอมีการยืนยันตัวบุคคลทั้งลูกเรือและผู้โดยสารทั้งหมดก็พบว่าทั้งหมดคือคนที่ขึ้นเครื่องบินลำนี้เมื่อ 37 ปีที่แล้วจริงๆแต่ใบหน้าพวกเขานั้นกลับไม่เหี่ยวไม่แก่เลยแม้แต่น้อยเครื่องแต่งกายก็เป็นแบบยุคเก่าอีกต่างหากเหมือนกับวันที่พวกเขาขึ้นเครื่องบินลำนี้เป๊ะๆเมื่อสอบถามอะไรกันเสร็จต่างคนก็ต่างกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของตัวเองจนทุกอย่างจบลงโดยไม่มีคำตอบอะไรเลยทั้งที่ทุกอย่างมันดูน่าสงสัยไปหมดแน่นอนครับว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องโม้เพราะมันมีการหาข้อมูลเขาพบว่าสายการบินแพนอเมริกันเที่ยวบินที่ 914 ที่ไปไมอามีเนี่ยนะฮะมันมีอยู่จริงๆยิ่งมีการตรวจสอบข้อมูลอุบัติเหตุทางอากาศเขาก็พบว่าตั้งแต่ปี 1948 เป็นต้นมาเนี่ยไม่มีเที่ยวบินไหนเลยที่เดินจากนิวยอร์กไปไมอามีแล้วสูญหายอย่างไร้ร่องรอยไม่มีครับพอตรวจลึกเข้าไปถึงวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 1955 ก็ไม่มีฐานข้อมูลไหนเลยที่อ้างอิงว่าเครื่องบินลำนี้สูญหายไปจริงๆและยังไม่มีบันทึกการลงจอดของเที่ยวบินที่ 914 ที่สนามบินนานาชาติเวเนซุเอลาการากัสอย่างที่เล่าไปแต่อย่างใดเลยและต้นตอของเรื่องนี้นะครับมันมาจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในสหรัฐอเมริกาที่ชอบนำเสนอเรื่องแปลกๆสิ่งลี้ลับหนังสือพิมพ์นี้ชื่อว่า Weekly World News หนังสือพิมพ์เล่มนี้ได้ลงถึงเรื่องแพนอเมริกันเที่ยวบินที่ 914 มาแล้วถึง 3 รอบเลยครั้งแรกคือในปี 1985 ครั้งที่ 2 คือในปี 1993 และครั้งที่ 3 คือในปี 1999 ซึ่งการลงในหนังสือพิมพ์ครั้งแรกเขาบอกว่าเครื่องบินลำนี้ลงจอดในปี 1985 แต่ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 ดันระบุว่าลงจอดในปี 1992 ซะงั้น
แถมหน้าตาเจ้าหน้าที่ในสนามบินยังไม่เหมือนกันเลยมาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ